วันนี้มาหาเห็ดเจอของดีโอ้ต้นมั่งคั่งขนาดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ค่อนข้างสวยเลยต้นนี้กิ่งก็ไม่สูงมากเจออีกต้นแล้วโอ้มี3 ต้นอยู่ใกล้ๆกันขนาดไม่ใหญ่ต้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันกับต้น3 ต้นตัดแต่งไว้เลยรอขุดต้นเล็กเจออีกแล้วต้นหนึ่งขนาดกำลังพอดีเลย2 ต้นคู่กันนะหน้าฝนยุงเยอะมากขุดง่ายต้นขนาดนี้ขุดประมาณ30 นาทีก็เสร็จแล้วนะเผลอไม่ถึงเลยซ้ำประมาณ20 นาทีงัดขึ้นได้เลยนะต้นขนาดนี้เจออีกแล้ว3 ต้นโอ้ค่อนข้างสวยเลยต้นนี้นี่ก็พอดีขุด3 ต้นเรียงกันเลย
นี่ก็มั่งคั่งต่อขนาดใหญ่เลยอยู่ในไร่มันนี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ค่อนข้างใหญ่กลุ่มกอมี4 ต้น 5 ต้น6กับต้นนี้1 2 3 4 5 6มี6 ต้นน่าจะเป็นสวนป่าสวยเลยล่ะทำสวนป่านี่ก็อีกต้นหนึ่งใหญ่เลยต้นนี้ใหญ่มากต้นนี้ในไร่มันเจ้าของเขาไม่ห่วงนะครับนะขุดได้เลยอยู่ใกล้ๆกันก็มีอีกต้นนี้ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้อีกใหญ่มาก2 คนถึงจะขุดได้ต้นนี้สวยมากต้นนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ